ทักทายค่ะเอาเด็กๆน้องปุยปุยมาให้ชมกันนะคะน้องเกิดห่างกันประมาณ1อาทิตย์เนาะความแตกต่างของนิวซีแลนด์ไวท์นี่นิวซีแลนด์ไวท์เขาจะหูเป็นลักษณะนี้นะคะตัวสีขาวตาสีแดงเหมือนกันเนาะตัวนี้นิวซีแลนด์ไวท์แม่ก็เป็นนิวไวท์นะคะตาแดงส่วนนี้เขาจะเป็นลูกไทยแม่ไทยพ่อเป็นเอ็นดีผสมเนาะเขาจะหูสั้นนิดเดียวเองเนี่ยหูเขาจะสั้นเวลาแล้วเขาทำตัวน่ารักมากเลยเนี่ยทำตัวอ้วนเชียวหน้าก็จะสั้นหน้ามูทู่อยู่เนี่ยหน้าตะมุตะมิเด็กยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะน้องๆยังไม่ถึงเดือนนะเราเอามาชมกันว่าความแตกต่างระหว่างเด็กไทยที่ผสมเอ็นดีนะคะจะเป็นยังไงหูเขาจะสั้นๆแบบเนี้ยตัวหูเขาจะมีลักษณะสั้นอยู่เนี่ยเห็นไหมส่วนตัวนี้เขาเป็นนิวซีแลนด์ไวท์หูเขาจะใหญ่ยาวกลางขึ้นอย่างเงี้ยแหลมๆเนาะความแตกต่างของเขาแต่สีเขาเหมือนกันเด้ตาแดงด้วยนะทั้งสองตัวน่ารักมากเลยฝากติดตามให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ